นุชเราขอถามแบบไม่ต้องคิดเยอะเลยนะช่วงนี้รู้สึกเหมือนกันไหมว่าคนโสดรอบตัวเรามันเยอะขึ้นแบบรู้สึกได้จริงๆอะรู้สึกมากค่ะต้นแบบไม่ใช่แค่โสดชั่วคราวนะแต่โสดยาวๆกันไปเลยบางคนก็ไม่ได้ดูเดือดร้อนด้วยนะดูใช้ชีวิตได้ดีซะอีกใช่ใช่อันเนี้ยแหละที่ทำให้ผมเริ่มสงสัยเพราะเมื่อก่อนพอพูดว่าโสดคนจะชอบมองว่าเดี๋ยวก็ต้องมีอะไรผิดปกติหน่อยใช่ค่ะเหมือนโสดเท่ากับมีปัญหาแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วอะโสดกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วแล้วที่น่าสนใจคือมันไม่ได้เกิดแค่กับคนไกลตัวเรานะมันเป็นภาพที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันทั่วโลกเลยใช่ค่ะอันนี้พอไปดูข้อมูลแล้วตกใจเหมือนกันหลายประเทศโสดเพิ่มขึ้นพร้อมกันแบบไม่นัดกันด้วยซ้ำ ตอนแรกผมก็เผลอคิดแบบเดิมนะว่าหรือคนสมัยนี้เลือกเยอะขึ้นวางตัวสูงขึ้น เราก็เคยคิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะแต่พอดูจากการศึกษาหลายประเทศแล้วมันไม่ใช่เรื่องนิสัยเลยมันเหมือนชีวิตมันหนักขึ้นน่ะงานไม่มั่นคงค่าใช้จ่ายสูงความแน่นอนในชีวิตน้อยลงเออจริงค่ะแบบแค่จะดูแลตัวเองให้รอดในแต่ละเดือนก็เหนื่อยแล้วจะเอาพลังจากไหนไปดูแลความสัมพันธ์อีกตรงเนี้ยแหละที่ทำให้ความรักในยุคนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึกอย่างเดียวแล้วมันกลายเป็นเรื่องของคำว่าไหวไหมมากกว่าเนาะไหวทั้งเงินไหวทั้งเวลาแล้วก็ไหวทั้งใจใช่ค่ะและพอคำตอบคือยังไม่ไหวหลายคนก็ไม่ได้เลิกเชื่อในความรักนะแต่เลือกเลื่อนมันออกไปก่อน จากการศึกษาในหลายประเทศจะเห็นคำหนึ่งโผล่มาซ้ำๆเลยคือคำว่าการรอรอให้พร้อมรอให้ชีวิตนิ่งก่อนไม่เปราะบางก่อนแล้วค่อยคิดเรื่องความรักแต่ปัญหาคือโลกมันไม่ค่อยให้เวลาคนพร้อมเท่าเดิมแล้วพอความพร้อมมันเลื่อนออกไปเรื่อยๆความโสดเลยไม่ได้เป็นช่วงผ่านแต่มันกลายเป็นสภาพชีวิตของคนจำนวนมากซึ่งตรงนี้แหละที่ทำให้เราต้องเลิกถามว่าทำไมคนไม่อยากมีแฟน แล้วเปลี่ยนเป็นถามว่าโลกกำลังทำให้การมีความสัมพันธ์ยากเกินไปหรือเปล่าแล้วนุชเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตมันไม่แน่นอนแบบเนี้ยความรักมันเลยไม่ใช่เรื่องที่ลองผิดลองถูกได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อน รู้สึกมากค่ะต้นเมื่อก่อนเลิกก็เลิกเดี๋ยวก็หาใหม่แต่ตอนนี้เหมือนทุกความสัมพันธ์มันมีต้นทุนน่ะ จริงแบบเสียเวลาเสียพลังเสียใจบางทีมันกระทบงานกระทบชีวิตไปหมดใช่ค่ะแล้วพอเราเริ่มรู้สึกว่าพลาดไม่ได้เราก็จะเริ่มระวังมากขึ้นจากงานวิจัยหลายประเทศเขาอธิบายตรงกันเลยว่าคนรุ่นใหม่ไม่ได้กลัวความรักแต่กลัวผลกระทบของความรักมากกว่าฟังแล้วโคตรจริงอ่ะคือไม่ได้ไม่อยากรักนะแต่กลัวว่ารักแล้วชีวิตจะพังพอเป็นแบบนี้ความรักมันเลยถูกเลื่อนออกไปเหมือนเป็นโปรเจกต์ในอนาคตที่ยังไม่รู้ว่าจะได้ทำจริงไหม แล้วมันไม่ได้เลื่อนแค่ปี2 ปีนะบางคนเลื่อนไปเรื่อยๆจนไม่รู้จะเริ่มยังไงแล้วจากการศึกษาในหลายเมืองใหญ่ทั่วโลกเขาพบว่าคนจำนวนมากเริ่มคุ้นชินกับการอยู่คนเดียวใช่ค่ะอยู่คนเดียวไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วกินข้าวคนเดียวดูหนังคนเดียวเที่ยวคนเดียวแต่สิ่งที่น่าสนใจคืออยู่คนเดียวเท่ากับไม่เหงาจริงนะคะบางคนอยู่กับคนทั้งวันยังรู้สึกเหงาเลย งานวิจัยหลายชิ้นเริ่มพูดตรงกันว่าเมืองใหญ่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อความสัมพันธ์มันออกแบบมาเพื่อการทำงาน การแข่งขัน การบริโภค แต่ไม่ค่อยมีพื้นที่ให้คนเชื่อมต่อกันจริงแล้วพอชีวิตมันเร็วทุกอย่างต้องเร็วต้องคุ้มแล้วก็ต้องไม่เสียเวลาๆ ความสัมพันธ์ที่ต้องค่อยๆ สร้าง มันเลยดูไม่เข้ากับจังหวะชีวิต นี่ทำให้บางประเทศเริ่มมองความเหงาเป็นปัญหาเชิงสังคมไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว ใช่ค่ะ เพราะความเหงามันกระทบทั้งสุขภาพใจ สุขภาพกาย แล้วก็คุณภาพชีวิตในระยะยาว พอมองภาพรวมทั้งหมดนี้มันเลยชัดขึ้นว่าความโสดไม่ใช่เรื่องเฉพาะบุคคลแต่มันคือผลลัพธ์ของโลกที่หมุนเร็วขึ้น แต่หัวใจมนุษย์หมุนตามไม่ทัน แล้วพอเราหันมาดูรายละเอียดมากขึ้น เราจะเริ่มเห็นว่าแต่ละภูมิภาคก็รับแรงกระแทกนี้ไม่เหมือนกัน ซึ่งเอเชียนี่เราว่ามันหนักเป็นพิเศษนะ เออ เดี๋ยวแค่มองเอเชียภาพมันจะเปลี่ยนไปอีกแบบเลย เพราะนอกจากโลกจะเปลี่ยนกรอบวัฒนธรรมเดิมมันยังอยู่ แล้วสองอย่างนี้มันไม่ได้เดินไปพร้อมกัน ใช่ค่ะ มันเลยกลายเป็นแรงกดดันซ้อนแรงกดดัน พอพูดถึงเอเชียผมรู้สึกเลยว่าบรรยากาศมันต่างจากฝั่งตะวันตกนิดหนึ่งนะ ต่างมากอะต้น เหมือนโลกจะเปลี่ยนไปข้างหน้าแล้วแต่กรอบบางอย่างยังดึงเราไว้ข้างหลัง ใช่แบบเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิตมันสมัยใหม่หมดแล้ว แต่พอพูดถึงความรัก การแต่งงาน การมีลูก กรอบเดิมยังอยู่ครบเลย จากการศึกษาในหลายประเทศเอเชียเขาพบว่าคนรุ่นใหม่มีอิสระในการเลือกชีวิตมากขึ้นจริง แต่ในขณะเดียวกัน ความคาดหวังจากครอบครัวก็ยังแรงมาก แรงแบบต้องพูดก็รู้
ใช่ค่ะแค่โสดเฉยๆก็เหมือนต้องอธิบายชีวิตตัวเองตลอด แล้วมันไม่ใช่การอธิบายครั้งเดียวนะ มันเป็นการอธิบายซ้ำๆทุกเทศกาล จริงค่ะ ปีใหม่สงกรานต์งานรวมญาติ เหมือนเป็นรอบสอบประจำปีของคนโสด จากงานวิจัยในเอเชียตะวันออกเขาพบว่าคนจำนวนมากไม่ได้รู้สึกแย่กับการโสดเท่าไหร่นะ แต่รู้สึกแย่กับสายตาแล้วก็คำถามรอบตัวมากกว่า อันเนี้ยโคตรจริง คือชีวิตจริงอาจจะโอเคนะ แต่สังคมไม่ค่อยโอเคกับเรา แล้วมันเลยทำให้ความโสดในเอเชียไม่ได้มาแค่กับอิสระ แต่มาพร้อมความรู้สึกผิด ความลังเล แล้วก็คำถามกับตัวเองตลอดเวลา จากการศึกษาในญี่ปุ่นจะเห็นภาพชัดมากเลยครับ คนรุ่นใหม่จำนวนมากเลือกไม่แต่งงาน ไม่ใช่เพราะไม่อยากรักนะ แต่เพราะการมีความสัมพันธ์มันดูเหมือนจะเพิ่มภาระชีวิต โดยเฉพาะวัฒนธรรมการทำงานหนัก เวลาส่วนตัวแทบไม่มี ผู้ชายหลายคนรู้สึกว่าถ้ายังไม่มั่นคง ก็ไม่ควรมีแฟน ไม่ควรมีครอบครัว ผู้หญิงเองก็รู้สึกว่าการแต่งงานอาจหมายถึงการเสียอิสระ และรับบทบาทที่หนักขึ้น พอทั้งสองฝั่งรู้สึกว่ามีแล้วชีวิตหนักกว่าเดิม การอยู่คนเดียวเลยดูเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผลกว่า เกาหลีใต้ก็คล้ายกัน แต่แรงกดดันยิ่งสูงไปอีก ใช่ค่ะ ค่าครองชีพสูงมาก โดยเฉพาะเรื่องบ้าน หลายคนรู้สึกว่าแค่จะดูแลตัวเองยังยากเลย จากการศึกษาเขาพบว่าคนรุ่นใหม่เกาหลีมองการแต่งงานเป็นความหรูหรา ฟังรู้เจ็บนะคะ แต่ก็เข้าใจได้เลยว่าทำไมถึงคิดแบบนั้น จีนเองก็มีภาพที่น่าสนใจมาก แรงกดดันเรื่องการแต่งงานยังสูงมากโดยเฉพาะกับผู้หญิง แต่ในขณะเดียวกัน ชีวิตการทำงานก็แข่งขันสุดๆ แทบไม่มีพื้นที่ให้ความสัมพันธ์เติบโต จากข้อมูลที่มีการศึกษาไว้ คนรุ่นใหม่จีนจำนวนหนึ่งเริ่มตั้งคำถามกับรูปแบบความรักแบบเดิม เพราะมันมาพร้อมความคาดหวังสูง ทั้งจากครอบครัวแล้วก็สังคม ตรงนี้ทำให้เราเริ่มเห็นว่าปัญหาในเอเชียไม่ใช่แค่โสดหรือไม่โสด แต่มันคือการต้องใช้ชีวิตอยู่ตรงกลาง ระหว่างโลกที่เปลี่ยนกับกรอบที่ยังไม่ขยับ แล้วประเทศไทยนี่ผมว่ามันอยู่ตรงกลางชัดมากเลยนะ จริงค่ะ ไทยเหมือนรับแรงกดดันจากทั้งสองฝั่งเต็ม พอพูดถึงไทยภาพมันจะใกล้ตัวขึ้นอีกเยอะเลย ๆ ใช่ค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องประเทศอื่นและมันคือเรื่องชีวิตเราเลย พอพูดถึงประเทศไทยผมว่ามันเป็นจุดที่หลายคนฟังแล้วจะสะดุ้งนะ ใช่ค่ะ เพราะมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้ว มันคือชีวิตประจำวันของเราเลย คุณนุชจากการศึกษาเกี่ยวกับโครงสร้างประชากรไทย จะเห็นว่าคนไทยวัยทำงานจำนวนมากยังโสด และตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นเรื่อย โดยเฉพาะในกรุงเทพนี่ชัดมากค่ะ บางข้อมูลบอกว่าเกือบครึ่งหนึ่งของคนวัยทำงานใช้ชีวิตแบบไม่มีคู่ ๆ ซึ่งถ้าเทียบกับเมื่อก่อนถือว่าสูงมากนะ ใช่ค่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ คนไทยไม่ได้พูดว่าไม่อยากมีแฟน แต่จะพูดว่ายังไม่พร้อม ซึ่งคำว่ายังไม่พร้อมนี่ฟังดูเหมือนเรื่องความรู้สึกเนาะ แต่จริงๆ มันลึกกว่านั้นเยอะเลย จากข้อมูลที่มีการศึกษาไว้ ความไม่พร้อมของคนไทยส่วนใหญ่ ไม่ได้หมายถึงใจอย่างเดียวนะ แต่มันหมายถึงเงิน งาน เวลา สุขภาพ แล้วก็ความมั่นคงในชีวิตทั้งหมด รายได้โตช้า แต่ค่าครองชีพสูงขึ้นทุกปี โดยเฉพาะค่าเช่าบ้าน ค่าเดินทาง ค่าใช้ชีวิตในเมือง จริงค่ะ บางคนทำงานแทบไม่มีวันหยุด แต่เงินก็ยังไม่เหลือ พอชีวิตมันยังตั้งหลักไม่ได้ การมีความสัมพันธ์เลยถูกมองว่าเป็นความเสี่ยง ไม่ใช่เพราะอีกคนไม่ดีนะคะ แต่เพราะกลัวว่าตัวเองจะดูแลใครไม่ไหวน่ะ จากการศึกษาในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพนะนุสยังพบอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากคือเรื่องเวลา time poverty ใช่ไหมคะต้น ใช่ครับ ความจนด้านเวลา คนทำงานหนักมาก ชั่วโมงงานยาว เดินทางวันละหลายชั่วโมง บางวันแค่กลับถึงบ้านก็หมดแรงแล้ว จะเอาพลังจากไหนไปคุย ไปปรับตัว ไปดูแลความสัมพันธ์ นี่แหละที่ทำให้หลายคนไม่ได้เลิกเชื่อในความรัก แต่แค่รู้สึกว่าชีวิตตอนนี้ไม่เอื้อให้รักใครได้ดีพอ แต่ที่หนักกว่านั้นคือในขณะที่ชีวิตมันหนัก สังคมไทยก็ยังคาดหวังเหมือนเดิม จริงค่ะ คำถามคลาสสิกมาก เมื่อไหร่จะแต่งงาน แล้วมันไม่ใช่คำถามที่ถามครั้งเดียวนะ ใช่ เข้าใจ ถามทุกปีทุกเทศกาลเลย ดังนั้นจากการศึกษาเกี่ยวกับสุขภาพจิตของคนโสดในไทย พบว่าคำถามแบบนี้สร้างความกดดันมาก เพราะมันเหมือนบอกไกลๆว่าชีวิตที่ยังโสด คือชีวิตที่ยังไม่สำเร็จ ทั้งที่ในความจริง หลายคนทำงานหนัก ดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัวได้ดีมาก ใช่ค่ะ แต่ความสำเร็จแบบนั้นกลับไม่ถูกนับว่าครบไง อีกเรื่องหนึ่งนะที่น่าสนใจมากในสังคมไทย คือความคาดหวังระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายมันไม่เท่ากันด้วย ใช่ จากที่เราได้ข้อมูลที่มีการศึกษาไว้ ผู้หญิงไทยจำนวนมากไม่เลือกเดทกับผู้ชายที่มีรายได้น้อยกว่าตัวเอง นั่นแหละทำให้หลายคนอาจจะมองว่าเลือกเยอะ
แต่จริงๆนะเราว่ามันคือความกลัวมากกว่า เช่นกลัวความไม่มั่นคงในอนาคต ขณะที่ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะนุสผู้ชายก็ถูกคาดหวังให้เป็นผู้นำต้องดูแลต้องมั่นคงต้องพร้อม ซึ่งในเศรษฐกิจแบบนี้มันหนักมากๆจริงๆนะ ดังนั้นเราว่าพอทั้งสองฝั่งต่างก็แบกความกลัวความสัมพันธ์เลยเริ่มยากขึ้น แล้วพอพลาดไม่ได้ หลายคนก็เลือกไม่เสี่ยง ความโสดในไทยเลยไม่ใช่เรื่องของการไม่อยากรัก แต่มันคือการเอาตัวรอดในระบบชีวิตที่ความผิดพลาดมีราคาสูงไง เอาจริงแต่ก็ไม่ใช่ว่าคนไทยทุกคนโสดเพราะถูกบีบนะ ใช่ค่ะ ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่โสดเพราะเลือก ซึ่งกลุ่มนี้แหละกำลังเปลี่ยนนิยามความสุขของสังคมไทยแบบเงียบๆแต่ท่ามกลางภาพของคนที่โสดเพราะถูกบีบผมว่ามันมีอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจมากนะนุส กลุ่มที่โสดเพราะเลือกเองใช่ไหมคะ ใช่ครับแล้วกลุ่มนี้ไม่ได้เล็กๆด้วยนะจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะในเมือง จากการศึกษาเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ จะเห็นว่าคนกลุ่มนี้ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองขาดอะไร เขาแค่รู้ว่าชีวิตแบบไหนที่ตัวเองรับไหว แล้วชีวิตแบบไหนที่ไม่อยากแลก ฟังดูเหมือนเห็นแก่ตัวไหมคะ แต่เราว่ามันคือความซื่อสัตย์กับตัวเองมากกว่า จริงนะ มันไม่ใช่การหนีความรับผิดชอบ แต่มันคือการรู้ขีดจำกัดของตัวเองนะ จากที่เราดูข้อมูลที่มีการศึกษาไว้ คนที่เลือกโสดจำนวนมากเคยผ่านความสัมพันธ์ที่เหนื่อยมาก่อน งั้นแบบเหนื่อยทั้งใจ เหนื่อยทั้งชีวิต จนรู้สึกว่าถ้ามีอีกครั้งมันต้องดีกว่านี้จริงถ้าไม่ดีกว่านี้ก็ขออยู่คนเดียวดีกว่า ๆ แล้วตรงนี้แหละที่แนวคิดอย่าง SINK หรือ SINK เริ่มเข้ามา มันคือ Single Income No Kids เราเข้าใจถูกไหม ใช่ครับ คนโสดที่มีรายได้และเลือกไม่มีลูก แต่เราพบว่าคนกลุ่มนี้ไม่ได้เกลียดครอบครัวนะ แต่เขาเลือกภาระชีวิตที่ตัวเองรับไหว เพราะการมีลูกในโลกปัจจุบัน มันไม่ได้ใช้แค่ความรัก มันใช้เงิน ใช้เวลา ใช้พลังใจ แล้วก็ความมั่นคงในระยะยาวน่ะ นั่นแหละ พอคนเริ่มคำนวณต้นทุนจริงๆ การเลือกไม่มีลูกเลยไม่ใช่เรื่องแปลกอีกต่อไป อีกกลุ่มหนึ่งที่เราก็น่าสนใจมากคือ PANK หรือ PANK มันมาจาก professional and no kids ไม่ใช่ไหมนุส ถูกต้องเลย มันคือผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จในงาน เลือกไม่มีลูกเอง แต่มีบทบาทดูแลหลาน หรือครอบครัวในรูปแบบอื่น จากการที่เราเข้าใจโครงสร้างครอบครัว จะเห็นว่าบทบาทของผู้หญิงกำลังเปลี่ยนไปเยอะมาก ใช่เลย ผู้หญิงไม่ได้ปฏิเสธความผูกพัน แต่เลือกความผูกพันในแบบที่ไม่ทำให้ชีวิตตัวเองพัง นี่ทำให้คำว่าครอบครัว ไม่ได้แปลว่าต้องแต่งงานและมีลูกเสมอไป มันจึงทำให้ครอบครัวหมายถึงคนที่ดูแลกันจริงๆ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบไหนก็ตาม แล้วก็มีอีกแนวคิดหนึ่งที่โผล่มาเยอะมาก นั่นคือเรื่องมาตรฐานชีวิต แบบถ้ามีความสัมพันธ์และชีวิตแย่ลงก็ขอไม่ดีกว่าใช่ไหมคะ ใช่ครับ จากข้อมูลที่มีการศึกษาไว้ คนจำนวนมากตั้งเกณฑ์ชีวิตชัดขึ้นมาก ดังนั้นก็ไม่ใช่ว่าเลือกเยอะ แต่เพราะรู้ว่าตัวเองเสียอะไรไปแล้วบ้างในอดีตมากกว่า ตรงนี้แหละที่ทำให้ความโสด เริ่มกลายเป็นกลยุทธ์ในการรักษาคุณภาพชีวิต นึกออกแล้ว พอคนที่เลือกโสดเพิ่มขึ้น เศรษฐกิจก็เริ่มปรับตัวตาม จากการศึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมผู้บริโภค เกิดสิ่งที่เรียกว่า solo economy ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อคนคนเดียวมากขึ้น บ้าน ร้านอาหาร การท่องเที่ยว ดังนั้นมันสะท้อนว่าสังคมเริ่มยอมรับความโสดในฐานะรูปแบบชีวิตไม่ใช่ข้อยกเว้น แต่ว่าในขณะเดียวกัน ระบบนโยบายหลายอย่างยังตามไม่ทันนะ ใช่ สวัสดิการจำนวนมาก ยังตั้งต้นจากสมมุติฐานว่าคนต้องมีครอบครัว ทำให้คนโสดจำนวนมากต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองแทบทั้งหมด ตรงนี้ทำให้เห็นว่าการเลือกโสดไม่ใช่ทางลัดที่สบายเสมอไปนะนุส ที่จริงแล้วมันคือการเลือกแบบรู้ต้นทุน และรับผลของการเลือกนั้นด้วยตัวเองค่ะ พอมาถึงตรงนี้ ความสัมพันธ์กับมนุษย์จริงต้องใช้พลังงานสูงขนาดนี้ เราเข้าใจว่ามันทำให้เทคโนโลยีก็เริ่มเข้ามามีบทบาทแทนในชีวิตทางอารมณ์ของคนมากขึ้น ซึ่งตรงนี้แหละจะพาเราไปสู่เรื่อง dating app และ AI แต่ว่าสุดท้ายก็ทำให้เราต้องตั้งคำถามใหม่กับความรักอีก เนี่ยพอความสัมพันธ์กับคนจริงมันใช้พลังเยอะขึ้นนะ เรารู้สึกว่าเลยว่าเดทติ้งแอปมันเลยเข้ามาในจังหวะพอดีมากเลย ใช่ใช่เหมือนมันบอกแล้วว่า ไม่ต้องเสียเวลาเยอะเดี๋ยวช่วยจัดการให้ได้ ว้าว ตอนแรกเราเข้าใจว่าจะเป็นตัวช่วยโดยเฉพาะกับคนที่ไม่มีเวลาเท่านั้น จริง แค่เปิดแอปปัดขวาเอาเหมือนโอกาสมันมาหาเราเอง ง่ายมาก แต่จากที่เราศึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมคนรุ่นใหม่ พบว่าคนจำนวนมากเริ่มต้นความสัมพันธ์ผ่านแอป มันก็สอดคล้องกับชีวิตที่เร่งรีบเนาะไม่ต้องออกไปเจอไม่ต้องคุยยาวตั้งแต่แรก ใช่เลย แต่เอาจริงๆ พอใช้ไปสักพัก หลายคนกลับรู้สึกเหนื่อยมากขึ้น
อันนี้เราได้ยินหลายคนบ่นให้เราฟังบ่อยมากแบบ ไม่ได้อกหักแต่เหนื่อย นั่นหลัก จากที่ดูงานวิจัย มีคำหนึ่งที่ถูกใช้บ่อยมากคือ dating app burnout มันคือความอ่อนล้าทางอารมณ์จากการเดทผ่านแอปใช่ไหม ใช่ใช่ต้นตอหลักๆ คือตัวเลือกที่เยอะเกินไป พอเรารู้สึกว่ายังมีคนให้เลือกอีก เราก็ไม่ค่อยอยากทนกับอะไรที่ไม่สมบูรณ์แทน นั่นแหละ แบบนิดเดียวก็ปัดทิ้ง ไม่ค่อยให้โอกาสกันเหมือนเมื่อแต่ก่อนนะ และที่เราดูข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องนี้เขาพบว่า ยิ่งมีตัวเลือกเยอะ ความผูกพันยิ่งเกิดยากขึ้นกว่าเดิม เป็นเพราะแบบนี้แหละสิ เรากลายเป็นคนถูกฝึกให้ตัดสินเร็ว จากรูป จากโปรไฟล์ จากประโยคสั้นๆ เท่านั้น นั่นแหละ มันไม่ใช่พื้นที่ที่มนุษย์จะได้เป็นตัวเองจริงๆเลย อีกอย่างหนึ่งนะที่ dating app ทำคือมันทำให้ความรักกลายเป็นการแข่งขันเงียบ เพราะว่าโปรไฟล์เหมือนสินค้าเลยใช่ไหมล่ะ ต้องดูดี ต้องน่าสนใจ ต้องมีอะไรมาโชว์ ๆ ใช่ใช่ดังนั้นคนจำนวนมากเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ ทั้งที่จริงๆแล้วการไม่แมทช์มันไม่ได้บอกคุณค่าอะไรเกี่ยวกับตัวเราเลยนะ แต่ระบบของแอปเนี่ยทำให้การถูกปฏิเสธมันเกิดขึ้นซ้ำๆแบบเงียบ เราว่ามันคงสะสมสะสมจนคนเริ่มไม่อยากพยายามแล้ว ๆ ใช่ไง พอเป็นแบบนี้บางคนก็เลือกถอยออกจาก dating app ไปเลย หรืออาจจะไม่ก็ใช้แบบไม่คาดหวังอะไรแทน เพื่อป้องกันตัวเองจากความเจ็บปวดแทน ดังนั้นเราว่าตรงนี้ทำให้เราเห็นว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ dating app อย่างเดียว แต่อยู่ที่จังหวะชีวิตของเราที่ไม่เอื้อให้ความสัมพันธ์ค่อยๆเติบโต แล้วพอความสัมพันธ์กับคนจริง เริ่มรู้สึกว่าเหนื่อยเกินไป และที่จริงเทคโนโลยีอีกแบบหนึ่งก็เริ่มเข้ามาแทนที่บางส่วน AI ใช่ไหม ใช่ หลายคนอาจจะตกใจนะคะ พอได้ยินว่า AI เข้ามาอยู่ในพื้นที่ทางอารมณ์ของคนน่ะ แต่จากการศึกษาในหลายประเทศ AI ไม่ได้ถูกใช้แทนความรัก แต่ถูกใช้แทนความปลอดภัยทางใจ ซะงั้น AI ไม่ตัดสิน ไม่หายไป ไม่ถามว่าเราพร้อมหรือยังนะ อ้าว นั่นก็ไม่ทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองผิด ถ้าเหนื่อยถ้าไม่ไหวแทนสินะ ใช่ล่ะ ในโลกที่มนุษย์ต้องแบกบทบาทเยอะมาก พื้นที่แบบนี้เลยมีคุณค่ามาก จากข้อมูลเราศึกษามา คนที่ใช้ AI ในเชิงอารมณ์ ไม่ได้สับสนว่าอะไรคือมนุษย์หรือเทคโนโลยี ดังนั้นเขาแค่ต้องการพื้นที่พักละสิ จากความคาดหวังของโลกจริงแทนใช่ไหมล่ะ ใช่เลย พอมองลึกๆแล้วมันน่าคิดนะคะว่าคำถามอาจจะไม่ใช่ว่า AI กำลังแย่งความรักจากมนุษย์หรือเปล่า แล้วมันคืออะไร คือมนุษย์กำลังอยู่ในสังคมที่ไม่เอื้อให้รักกันอย่างปลอดภัยหรือเปล่า เอาจริงนะ ถ้าความสัมพันธ์กับคนจริงเต็มไปด้วยความกลัว การเปรียบเทียบและความไม่มั่นคง มันเลยการที่บางคนหันไปพึ่งเทคโนโลยีก็อาจจะเป็นผลลัพธ์ที่เข้าใจได้ จากภาพทั้งหมดที่เราคุยกันมานะนุชตั้งแต่โลก เอเชีย ไทย คนที่เลือกโสด มันเชื่อมกันเป็นเรื่องเดียวเลยนี่เนาะ และนั่นคือเรื่องของเทรนด์ใหม่ของคนในยุคนี้ ดังนั้นความโสดจึงไม่ใช่ความล้มเหลวของใครแล้วล่ะ แต่เป็นสัญญาณว่าระบบชีวิตของเรากำลังหนักเกินไป ถ้าเราอยากเห็นคนมีความรักที่ดีมากขึ้นนะนุชบางทีคำตอบอาจไม่ใช่การเร่งให้ใครมีคู่ งั้นอะไรล่ะ แต่คือการสร้างชีวิตที่คนไม่ต้องกลัวการรักใครสักคน เป็นเพราะเมื่อชีวิตไม่หนักเกินไป ความรักก็ไม่จำเป็นต้องเป็นภาระนะหรอ ใช่เลย ในวันที่สังคมอ่อนโยนขึ้น ความโสดก็จะไม่ใช่บาดแผล และความรักก็อาจกลับมาเป็นเรื่องธรรมดาอีกครั้ง อย่างนี้นี่เอง ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับฟังกันถึงตรงนี้ ครับ ถ้าหากชอบบทสนทนาแบบนี้ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ และกดติดตามช่องเพื่อติดตามสาระใหม่ๆได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ